ฝนอากาศดี กินได้เยอะ เยอะ จอดคู่คันขาวหน่อยก็ได้นะ ที่จอดรถคือกว้างมีตีนไก่ด้วยอ๋อมีตู้เป็นอย่างนี้เลย ใช่นี่ก็ใช้บัตรหรือว่าสั่งไก่ โอ้มีจาน ก็ไม่กิน ใหญ่ เนื้อ นี่เป็นไอศครีมพอมาวันฝนตกเดี๋ยวแม่ทำให้ได้แล้ว ต่อไป ใส่กระเทียมใช่ไหมใส่กิมจิ ใส่กันจีไปนิดนึงจีนิดนึง ก็ราดน้ำจิ้มก็ห่อแล้วก็อ้ำขอบคุณค่ะ